TrueMove H ร่วมกันกับกสทช.นะคะที่ให้ความร่วมมือกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะจากพายุปลาบึกให้สามารถสื่อสารได้สะดวกยิ่งขึ้นโดยมอบสิทธิ์ให้กับลูกค้าเติมเงินแล้วก็รายเดือนโทรฟรีทุกเครือข่าย50นาทีแล้วก็เน็ตฟรี1กิกะไบต์ใช้ได้นานสูงสุด7วันรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่5ถึง6มกราคมนี้พร้อมขยายระยะเวลาชำระค่าบริการลูกค้ารายเดือนถึงวันที่10มกราคมนี้สำหรับลูกค้าแบบเติมเงินนะคะให้กดดอกจัน777ดอกจัน810ชาร์จแล้วก็โทรออกนะคะเพื่อรับสิทธิ์โทรฟรีแล้วก็กดดอกจัน777ดอกจัน811สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกค่ะเพื่อรับสิทธิ์เน็ตฟรีนะคะส่วนลูกค้ารายเดือนให้ใช้สิทธิ์ได้ทันทีค่ะหลังจากที่ได้รับ SMS ยืนยันนะคะส่วนธนาคารไทยพาณิชย์ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายเตรียมส่งมอบถุงยางชีพให้กับประชาชนที่เป็นผู้ประสบภัยพายุปลาบึกโดยในวันที่8มกราคมนี้ทางธนาคารค่ะได้เชิญชวนพนักงานร่วมเป็นอาสาสมัครจัดถุงยางชีพประทานของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทยจำนวน 5,800 ชุดและทางสำนักงานใหญ่ของธนาคารจะจัดเตรียมถุงยางชีพอีก 2,000 ถุงเพื่อนำไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนทางภาคใต้ต่อไปนอกจากนี้ธนาคารได้เปิดช่องทางการรับบริจาคผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารดังนี้ 1. บริจาคผ่านบัญชีมูลนิธิสยามกำมะจนไทยพาณิชย์เพื่อผู้ประสบภัยหมายเลขบัญชี 111-3-90911-5 ได้ทุกสาขาธนาคารนะคะหรือทาง SCB Easy 2. บริจาคผ่านปุ่มรับบริจาคอัตโนมัติที่เครื่อง ATM ทั่วประเทศโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมโอนเงินข้ามเขตทั้งนี้สามารถขอรับใบเสร็จรับเงินนะคะเพื่อนำไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยค่ะ